ากเธอได้อ่านจดหมายจบลงแล้วทำลายเอาจดหมายก็ตามใจเธออยากเก็บเอาไว้ให้แฟนน้องมาอ่านเจอภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเพลอให้เขาเจอจะวาดระแวงฉันไม่มีหรอกคำอวยพรไม่มีแม้คำวอนโจมบังอ่อนให้มันกินแน่อย่าได้กังวลคนจนที่กินข้าวแกงไปเถิดไปกินของแพงนอนนุนใบแดงให้มันสาใจภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มีขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหายหลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไปฉันจูบน้ำตาจะไหลโปรดอภัยเถิดนักวันตานี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดน้องพังาไม่มีอะไรมอบให้ในวันวิวาขอให้โชคดีเถิดนะขออำลาเธอด้วยเสียงเพลงภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มีขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหายหลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไปฉันจูบน้ำตาจะไหลโปรดอภัยเถิดนักวันตานี่และเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดน้องพังาไม่มีอะไรมอบให้ในวันวิวาขอให้โชคดีเถิดนะขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง